พาคุณผู้ชมไปที่เคนยากันหน่อยค่ะเพราะว่ามีการประท้วงอย่างรุนแรงเกิดขึ้นของชาวเคนยานะคะในการต่อต้านการขึ้นภาษีในประเทศเคนยาจริงๆมันมีร่างกฎหมายเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือร่างกฎหมายการเงินปี 2024 ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ได้มีร่างกฎหมายตัวนี้เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนชาวเคนยาเนี่ยรับไม่ได้ต้องการที่อยากจะให้มีการล้มเลิกบทบัญญัติบางข้ออย่างเช่นการขึ้นภาษีนะโดยเฉพาะเรื่องของการโอนเงินต่างๆการขึ้นภาษีสินค้าบางประเภทอย่างเช่นขนมปังภาษีรถจักรยานยนต์น้ำมันพืชต่างๆแล้วก็เกิดการประท้วงอย่างต่อเนื่องภายใต้สโลแกนที่ชื่อว่า7 วันแห่งความโกรธล่าสุดนี้นะคะกลุ่มผู้ประท้วงบุกไปที่อาคารรัฐสภาในกรุงไนโรบีแล้วก็มีการประทะกันระหว่างทหารแล้วก็ตำรวจซึ่งก็มีการยิงแล้วก็มีการตอบโต้กันทั้งกระสุนจริงแล้วก็แก๊สน้ำตาทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้ว5 รายด้วยกันแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่า31 รายนะคะขณะที่บางส่วนของอาคารรัฐสภานั้นถูกไฟไหม้ทางด้านของผู้นำฝ่ายค้านของเคนยาเนี่ยออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดการใช้ความรุนแรงการลงโทษประชาชนขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานั้นมีการประณามถึงเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะในบางช่วงของเหตุการณ์เนี่ยปรากฏว่ามีพี่สาวต่างมารดาของบารักโอบามาอดีตผู้นำของสหรัฐอเมริกาก็คืออูมาโอบามาเนี่ยออกไปร่วมชุมนุมต่อต้านการขึ้นภาษีแล้วปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่คือตอนนั้นเนี่ยกำลังถ่ายทอดสดกับสำนักข่าวอยู่เลยนะคะแล้วก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวินาทีนั้นเอาไว้ได้ค่ะนางโอบามาพี่สาวต่างบรรดาของบารักโอบามาเนี่ยนะคะเป็นนักเคลื่อนไหวเชื้อสายเคนยากำลังพูดคุยกับผู้สื่อข่าวภาคสนามตามภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้แหละค่ะโดยมีกลุ่มผู้ประท้วงหนุ่มสาวห้อมล้อมอยู่เลยค่ะก่อนที่กลุ่มนี้จะโดนเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ค่ะโดยเขาเนี่ยบอกว่าฉันมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคนหนุ่มสาวชาวเคนยากำลังแสดงพลังเพื่อสิทธิ์ของตัวเองพวกเขากำลังแสดงออกด้วยธงและป้ายสโลแกนต่างๆค่ะนะที่มาเลเซียเองก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นเดียวกันใช่ค่ะที่มาเลเซียเนี่ยกรุงกัวลาลัมเปอร์เองนะคะทางด้านของตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะไซฟุสดินนะคะออกแถลงการว่าเจอผู้ต้องสงสัยกลุ่มหนึ่งค่ะถูกจับกลุ่มในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตามพื้นที่ต่างๆของประเทศนอกจากนี้การสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจยังพบว่ามีการข่มขู่นะคะไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีนายกรัฐมนตรีบุคคลสำคัญผู้นำระดับสูงของกองกำลังตำรวจมาเลเซียด้วยกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีผู้ชาย6 คนผู้หญิง2 คนซึ่งภูมิหลังหลากหลายมีทั้งคนว่างงานผู้ประกอบอาชีพที่มีการศึกษาก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายพกมีดและต้องสงสัยว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มอันกออิดะค่ะบุกไปโจมตีที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะคะและสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจถึง2 นายหลังเหตุการณ์เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกราซาดูรินเองผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียก็บอกว่ามาเลเซียจะยกระดับการรักษาความปลอดภัยให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นค่ะทางคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับบาห์เรนนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตัดความสัมพันธ์กันตั้งแต่ปี 2559 ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะตามแถลงการของกระทรวงต่างประเทศอิหร่านนำโดยนายอาลีบาเกรีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านได้เข้าพบกับนายอับดุลลาติฟบินลาชิดอัลไซยานีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของบาห์เรนมีการพูดคุยกันนอกรอบเนี่ยระหว่างที่มีการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชียปรากฏว่าทั้ง2 ประเทศก็คืออิหร่านกับบาห์เรนนั้นเห็นพ้องต้องกันในการกลับมาสานสัมพันธ์ในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการเมืองแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการเจรจากันว่าจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการเมืองได้โดยเฉพาะการใช้ทางการทูตค่ะส่วนเมียนมาเองนะคะกองทัพอารากันค่ะกองกำลังชาติพันธุ์ที่เคลื่อนไหวต่อสู้ในการปกครองตนเองของรัฐยะไข่ทางตะวันตกของประเทศเมียนมานะคะได้ยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองตังตะเวแล้วซึ่งเป็นเมืองชายหาดยอดนิยมของประเทศเมียนมาเอาไว้ได้ค่ะขณะที่กองกำลังทหารของกองทัพเมียนมาได้ล่าถอยไปตั้งหลักหลบอยู่ในสนามบินที่ตั้งอยู่ใกล้ๆหลังจากปะทะสู้รบกันมาหลายวันบริเวณในพื้นที่หาดงาปาลีทางตอนใต้ของรัฐยะไข่นะคะซึ่งตรงนั้นเป็นที่อยู่ที่ติดกับมหาสมุทรอินเดียมีรีสอร์ทกระจายตัวอยู่ค่ะแหล่งข่าวด้านทหารที่ไม่ขอเปิดเผยตัวได้ระบุเอาไว้นะคะว่ากองกำลังฝ่ายความมั่นคงล่าถอยกลับมาที่สนามบินควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ดังกล่าวและก็ยังมีเจ้าของโรงแรมค่ะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เนี่ยเปิดเผยว่า
พนักงานของโรงแรมบอกว่ากองทัพได้โจมตีทางอากาศใกล้กับสนามบินในวันจันทร์ที่ผ่านมาและมีทหารมีตำรวจจำนวนหนึ่งติดอยู่ภายในอาคารสนามบินค่ะอย่างไรก็ดีนะคะทางสำนักข่าว AFP เองรายงานว่ายังไม่สามารถติดต่อขอความเห็นได้จากฝั่งของรัฐบาลนะคะโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาและยังไม่สามารถติดต่อโฆษกของกลุ่ม AA ได้เช่นเดียวกันค่ะปิดท้ายข่าวต่างประเทศวันนี้นะคะต้องบอกว่าตอนนี้ไวรัสไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N1 นั้นกำลังระบาดอย่างหนักแล้วก็ทางการของฟินแลนด์เองเนี่ยเขามีการประกาศนะคะว่าจะมีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดนกให้กับคนเป็นชาติแรกของโลกด้วยก็คือเริ่มเนี่ยประมาณสัปดาห์หน้ากลุ่มเป้าหมายก็คือคนที่ต้องสัมผัสกับสัตว์อย่างใกล้ชิดอย่างเช่นคนงานหรือว่าคนที่ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ทดลองต่างๆรวมไปถึงสัตวแพทย์นะคะเพราะก่อนหน้านี้ฟินแลนด์เนี่ยเขาซื้อวัคซีนป้องกันไข้หวัดนก 20,000 โดสสำหรับ 10,000 คนตามโครงการจัดหาวัคซีนของสหภาพยุโรปขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของสถาบันสวัสดิภาพและก็สุขภาพของฟินแลนด์ระบุว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะฉีดให้กับคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และก็เงื่อนไขก็คือว่าต้องเป็นคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าการทำงานในพื้นที่ต่างๆที่ไปเกี่ยวข้องกับสัตว์ปีกขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วฟินแลนด์เองก็เพิ่งจะเคยเผชิญเรื่องของการระบาดหนักของไข้หวัดนกในตัวมิงแล้วก็สุนัขจิ้งจอกซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการกำจัดสัตว์ถึง 485,000 ตัวเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อหรือว่ากระจายไปยังสัตว์อื่นๆรวมไปถึงมนุษย์ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นชาติแรกของโลกที่จะมีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดนกให้กับมนุษย์หรือว่าให้กับคนนั่นเองค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ